เวลาเจ้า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 เวลาไหนอะเจ้าเวลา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 แบตหมดวะไม่มีการตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกค่ะ Sorry there is no answer from the number you haveแทบแย่เลยรู้ป่ะเนี่ยกินไก่ไหมกินไก่ไหมเอาไก่มาฝากด้วยนี่ ดมก่อนไหมฉีดให้แบบนี้นะที่ฉันยืนอยู่มันคือที่เดิมครั้งสุดท้ายที่เราพบกันมีเรื่องราวมากมายร้อยพันที่เรารักกันลืมไปหรือยัง
อย่างแรกเลย เราว่าเธอใส่นี่ก่อนดีกว่า เวลาเล่นกับเจ้าเวลา จะได้ไม่แพ้คนมัน ทะเล อ้าวจริง เอาข้าวมาให้เวลา ขาหายเจ็บแล้วเหรอ ปั่นจักรยานมาเองเนี่ย ก็พอไหวอ่ะ แล้วไปดำน้ำมาเป็นไงบ้าง มีอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นอะไรนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้านายแก ก็คงบอกฉันแบบนี้ใช่ ป ไห ล่ ม อยฉันต้องเหงาเท่าไร ฉันจะรอแค่เธอเท่านั้น ใช้โอกาสจากการไม่เหลือใคร ให้เธอมั่นใจ ว่าฉันรักได้แค่เธอ ช่วยหันมาหน่อย อีกแค่ครั้งเดียว แล้วจะพบว่ามีหัวใจ ที่รักเธอ ไม่อาจรักใคร ไม่อาจเปลี่ยนหัวใจ เปลี่ยนฉันไปได้เลย แล้วถ้าปีเตอร์กลับเมืองไทย ไม่กลัวเขาไปตกหลุมรักสาวไทยคนนั้นหรือไง ฮะ แล้วฉันจะกลัวเรื่องนั้นทำไมอ่ะ เลิกปิดเถอะ ฉันรู้ตั้งนานแล้วตั้งแต่วันแรกที่เจอเธอนั่นแหละ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ฉันกับปีเตอร์อะเราสนิทกันมากเกินไป ถ้าจะต้องเสี่ยงแลกระหว่างความเป็นเพื่อน กับการได้บอกว่าฉันรู้สึกยังไง ฉันขอกอดมันไว้แล้วก็รักษาทั้งคำว่ารัก แล้วก็ความเป็นเพื่อนของเราดีกว่า เป็นเรือที่จอดปลอดภัย อยู่ที่ท่าตลอดไปแบบนั้นนะ ก็จนกว่าฉันจะมั่นใจ ว่าจะไม่เสียมันไปแล้วมั้ง ปีเตอร์ มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ แล้วเพตันอ่ะ นี่มานานยังอ่ะ ก็พอเราเดินมาเฮตันเขาก็เดินไปเลยอะ ชีวิตมันน่าอิจฉาดีจัง ใครๆก็พากันรักปีเตอร์ไปสมหมด นี่ยังขี้ฉาไม่เลิกเลยนะ ช่วงนี้จิตใจทะเลกำลังแย่หน้าดู ฉันแค่ต้องเป็นคนนั้น ที่ทำให้ทะเลยิ้มได้อีกครั้ง ไหน ลองบอกมาสิ ว่าจะทำยังไง ฉ
งมีน้ำใจแล้วก็จริงใจมั้ง โอ้โห ยากไปไหมจะไหวเหรอ นี่ยังไม่ได้ครึ่งความเป็นปีเตอร์เลยนะ